สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวมซีรีส์นางเอกลูกคุณหนูแสนฉลาดสายฟาดตัวแม่ที่แม้ว่าพวกเธอจะไม่เก่งด้านวรยุทธ์แต่ความฉลาดและสู้คนของพวกเธอนั้นก็ไม่เป็นสองรองใครและยิ่งถ้าได้แค้นใครก็จะเอาคืนให้ถึงที่สุดส่วนจะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องดาราจักรักลำนำใจที่ได้เจ้าลูซือมาประกบคู่กับอูเลยเอาเรื่องราวของคุณหนูตระกูลแม่ทัพที่พ่อและแม่ต้องออกรบตั้งแต่เธอยังเด็กจึงขาดความรักและความเอาใจใส่จากคนในครอบครัวทั้งยังถูกกลั่นแกล้งสารพัดจากย่าและเหล่าบรรดาอนุเธอต้องแซงทำเป็นไม่รู้ความซ่อนความฉลาดเอาไว้มีชีวิตรอดมาได้แต่เรื่องสู้คนเธอยืนหนึ่งและสามารถหาวิธีเอาคืนคนที่รังแกเธอได้แบบเนียนๆจนกระทั่งได้พบกับเขาโอรสบุญธรรมของฮองเต้แม่ทัพผู้เก่งกาจที่โตมาพร้อมกับความแค้นของตระกูลซึ่งการพบกันของทั้งคู่ที่โตมาจากการขาดความรักพวกเขากับเข้าใจและเติมเต็มกันได้เป็นอย่างดีอีกทั้งความไม่ยอมแพ้และสู้คนของเธอก็ชนะใจเขาไปแบบเต็มๆวันนี้ใครที่กำลังคิดถึงผลงานของยายน้องก็สามารถติดตามรับชมเรื่องนี้ก่อนได้ทาง iQIYI และ VTV เรื่องต่อมาเล่รักวังคุณหนิงที่ได้ไปลู่มาประกบคู่กับจางหลิงเฮ่อเล่าเรื่องราวของเจียงเสวยหนิงคุณหนูผู้สูงศักดิ์ที่สำหรับเธอนั้นเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเพียงเพราะต้องการให้ตัวเองได้ก้าวไปยังตำหนักหนิงอันที่สูงส่งเธอไม่สนว่าต้องแลกมากับอะไรเธอใช้ความฉลาดและความสามารถที่มีในทางที่ผิดหลอกใช้ผู้คนที่หวังดีกับเธอเพื่อนำพาตัวเองก้าวขึ้นไปยังจุดสูงสุดของชีวิตนั่นก็คือการเป็นฮองเฮาเพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขมากที่สุดแต่ทว่าต่อมากับเกิดกบฏและเขาเซียเวยได้สังหารฮองเต้รวมถึงบีบบังคับให้เธอถูกฝังไปพร้อมกับจักรพรรดิซึ่งเป็นจุดจบที่โหดร้ายและน่าเศร้าแต่เธอกลับได้มีโอกาสฟื้นขึ้นมาอีกครั้งตอนก่อนเป็นฮองเฮาทำให้ครั้งนี้เธอจะใช้ความฉลาดและความสามารถที่มีทำทุกวิถีทางอยู่ให้ห่างจากอำนาจในราชสำนักรวมถึงเขาเซียเวยแต่โชคชะตากับนำพาให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมตามไปลุ้นกันนะคะว่าการกลับมาครั้งนี้จุดจบของเขาและเธอจะเป็นอย่างไรสามารถรับชมได้ทาง iQIYIเรื่องต่อมาฮวาจือบุปผากลางไพหรือฮวาจือบุปผาเทียมเพชรที่ได้จางจิงอีมาประกบคู่กับหูอี้เทียนเล่าเรื่องราวของคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลฮวาที่ทัญญาและหูหยินทั้งหลายไม่สนใจมองเธอเป็นเด็กก้าวร้าวชอบตามท่านปู่ออกเดินทางไปที่ต่างๆวุ่นวายอยู่กับงานประดิษฐ์ไม่เรียนเย็บปักถักร้อยเหมือนผู้หญิงทั่วไปทำให้ดูเหมือนใช้ชีวิตไร้สาระไปวันๆแต่ทว่าต่อมาครอบครัวกับต้องโทษและถูกยึดทรัพย์ผู้ชายในตระกูลถูกเนรเทศในขณะที่ผู้หญิงในตระกูลต่างหวาดกลัวแต่เธอกลับยืนหยัดงัดความสามารถทั้งหมดที่มีเป็นผู้นำพาหญิงในตระกูล30 กว่าชีวิตให้อยู่รอดสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่ด้วยปัญญาอันเฉลียวฉลาดแข็งแกร่งและมุ่งมั่นจนสามารถทวงคืนทุกอย่างที่เป็นของเธอกลับคืนมาได้อย่างสง่างามโดยมีเขาผู้บัญชาการหน่วย7 ดาราที่ลุกดูเย็นชาแต่เธอหันมาเมื่อไหร่ก็เจอที่คอยเป็นเกราะกำบังและซัพพอร์ตอยู่เบื้องหลังเธอเป็นอย่างดีเส้นทางชีวิตที่ไม่ได้ง่ายของเธอนี้จะผ่านมันไปได้อย่างไรก็ตามไปลุ้นกันสามารถรับชมได้ทางโยคูและ True ID เรื่องต่อมาเรียกเขาว่าคุณหนูอันดับ1หรือมรสุมชีวิตที่ได้อูจินเยียนมาประกบคู่กับหวังซิงเย่เป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของหญิงสาวที่ทุ่มเททุกอย่างให้กับความรักยอมทิ้งตัวตนและคนในครอบครัวเพื่อให้สามีได้สอบขุนนางแต่ทุกอย่างกลับพังทลายเพราะสามีที่เธอรักสุดหัวใจและครอบครัวเขาร่วมมือกันกำจัดเธอเพียงเพราะคำสั่งของใครบางคนโดยการฝังทั้งเป็นแต่เธอกลับรอดมาได้เพราะการช่วยเหลือของคุณหนูตระกูลสูงศักดิ์และยังมอบตัวตนของนางก่อนตายให้กับเธอเพื่อแก้แค้นแทนนางและเพื่อตัวเธอเองจึงวางแผนเข้าใกล้เขาสู้กัวโกงขุนนางที่ฮ่องเต้ไว้วางใจซึ่งเขาแอบหวั่นไหวให้กับเธอพาเข้าเมืองหลวงยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนกับเขาจากนั้นก็จะใช้ตัวตนของคุณหนูผู้สูงศักดิ์นี้บวกกับความฉลาดเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งที่มีเดินหน้าแก้แค้นทวงความยุติธรรมให้กับตัวเธอเองและเจียงหลีคุณหนูผู้สูงศักดิ์ที่ยอมให้เธอใช้ตัวตนซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้นางเอกของเราแก้แค้นได้สะใจมากถ้าอยากรู้ว่าเธอใช้วิธีไหนเอาคืนสามีเก่าตัวร้ายที่ฆ่าเธอก็สามารถรับชมได้ทางยูคูและ True ID เรื่องต่อมาทำนองรักกังวานแดนดินที่ได้เติงเอินซีมาประกบคู่กับติ่งหวีซีเล่าเรื่องราวของคุณหนู6 ตระกูลเยียนผู้ที่ไม่สนใจเรื่องความเป็นกุลสตรีใดๆเธอมีความชอบด้านการสืบสวนตั้งแต่เด็กแถมยังเป็นศิษย์เอกของนักสืบสวนอันดับ1ซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นขุนนางให้ได้เธอเก่งฉลาดและมีไหวพริบในการหาหลักฐานซึ่งนำไปสู่การคลี่คลายคดีที่ไม่เหมือนใครจนทำให้ได้เข้าทำงานในตำแหน่งอารักษ์กรมอาญาแต่ทว่ากับเกิดเหตุการณ์บางอย่างจึงได้มาแต่งงานกับเขายมทูตข่าวที่สาวๆต่างหวาดกลัวแต่ในระหว่างนั้นกับเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นดังนั้นเธอจึงใช้การหย่ามาเดิมพันในการสืบคดีครั้งนี้ว่าหากเธอชนะหลังจากนี้3 เดือนเขาจะต้องเป็นคนขอหย่าแต่ทว่าพอทั้งคู่ได้ช่วยเหลือกันและกันมันกลับค่อยๆก่อตัวเป็นความรักที่พระเอกของเรายอมแพ้ให้เธอทั้งตัวและหัวใจสามารถรับชมได้ทาง True ID เรื่องต่อมาองค์หญิงใหญ่ได้เจ้าจินม่ายมาประกบคู่กับจางหลิงเฮ่อ
เมื่อองค์หญิงใหญ่แห่งราชวงศ์ต้าเซี่ยผู้ฉลาดหยิ่งพยองและสูงส่งแต่กลับไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการและยังถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่ฮ่องเต้ผู้เป็นพ่อเลือกให้อย่างเขาเพื่อขาดอำนาจในราชสำนักทำให้ทั้งคู่เป็นสามีภรรยาแค่ในนามเพราะทั้งสองฝ่ายต่างเป็นหมากในการช่วงชิงอำนาจของใครบางคนจนทำให้เกิดโศกนาฏกรรมความรักที่บีบบังคับให้เธอต้องฆ่าเขาและตัวเธอเองก็ต้องจบชีวิตแต่เธอกลับได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในวัย18ที่กำลังจะเลือกราชบุตรเขยดังนั้นครั้งนี้เธอจึงบอกกับตัวเองว่าจะไม่เลือกเขามาเป็นสามีเด็ดขาดแต่ทว่าโชคชะตาก็ยังเบี่ยงทั้งคู่ให้ต้องมาแต่งงานกันอยู่ดีตามไปลุ้นกันนะคะว่าความรักครั้งนี้ของพวกเขาจะลงเอยอย่างไรสามารถรับชมได้ทางโยคู่ เรื่องต่อมาจิวชงจือหรือบุปผาเหนือลิขิตเรื่องนี้ได้เมืองจืออี้มาประกบคู่กับหลี่อินรุ่ยเมื่อคุณหนูสีตระกูลโต้ต้องกลายเป็นหูหยินใหญ่ของจวนจี้หนิงโหซึ่งเธอทำหน้าที่ดูแลครอบครัวสามีสนมและคนในจวนกว่า100ชีวิตโดยไม่คิดถึงตัวเองจนทำให้แท้งบุตรและป่วยหนักจนยากจะรักษาแต่ที่หนักกว่านั้นคือเธอได้รู้ว่าสามีและน้องสาวต่างมารดาลอบเป็นชู้กันเพราะวันที่เธอเสียชีวิตจึงยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อเดินทางกลับบ้านเกิดซึ่งช่วงนั้นเป็นสถานการณ์ที่เมืองหลวงเกิดกบฏให้ได้พบกับเขาแม่ทัพอาชากล้าคุณนางผู้พักดีที่ต้องกลายเป็นกบฏชั่วค่ำคืนเพียงพอต้องการทวงความยุติธรรมให้กับคนในตระกูลที่เขาได้ช่วยเธอไว้แต่ทั้งคู่กับถูกกำจัดไปพร้อมกันเธอได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับบันทึกประวัติศาสตร์เล่มหนึ่งในวันที่พ่อสอบผ่านขุนนางเมื่อได้รับโอกาสอีกครั้งเธอจึงบอกกับตัวเองว่าจะเป็นดังดอกจิ๋วฉงจือที่เข้มแข็งยืนหยัดเติบโตได้ดีในทุกสภาพอากาศโดยใช้บันทึกเล่มนี้เป็นแนวทางเพื่อไม่ให้จุดจบไปเป็นแบบเดิมและยังจะช่วยเขาทวงคืนความยุติธรรมยับยั้งการก่อกบฏเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขและปลอดภัยให้ได้เธอจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ต้องตามไปลุ้นกันสามารถรับชมได้ทาง VTV และ True IDเรื่องต่อมาซื่อจินหวนรักประดับใจที่ได้จิงเทียนมาประกบคู่กับจางหวานอี้เมื่อคุณหนูสี่แห่งตระกูลตงผิงป๋อผู้มีบาดแผลในใจจากการสูญเสียนับครั้งไม่ถ้วนถูกคู่มั่นนอกใจพอมีรักครั้งใหม่ก็ถูกฆ่าตายด้วยน้ำมือของคนที่เธอรักอย่างเลือดเย็นแต่โชคชะตาให้โอกาสเธอกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งซึ่งย้อนกลับไปในตอนที่ถูกคู่มั่นผลักตกน้ำแต่คนที่ช่วยชีวิตเธอกลับเป็นเขาสามีเก่าในอดีตที่ฆ่าเธอดังนั้นครั้งนี้จึงตัดสินใจถอนมั่นและจะไม่แต่งงานเด็ดขาดจะใช้ความสามารถที่มีทำทุกวิถีทางเพื่อเปลี่ยนชะตากรรมอันโหดร้ายของเธอและครอบครัวไม่ให้กลับไปจบแบบเดิมอีกทั้งยังจะเอาคืนเขาคนที่ฆ่าเธอในอดีตให้สาสมเรื่องราวความรักความแค้นครั้งนี้ของพวกเขาจะจบลงอย่างไรก็ต้องตามไปลุ้นกันรับชมได้ทาง VTV และ True ID เรื่องต่อมาสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งที่ได้เฉินตูหลิงมาประกบคู่กับซินวินหลายเล่าเรื่องราวของคุณหนู3สกุลจวงที่ถูกส่งออกไปจากจวนตั้งแต่เกิดเพราะถูกทำนายว่าเป็นหายนะของครอบครัวเพื่อเติบโตโดยการเลี้ยงดูจากสหายของพ่อในชนบทที่ห่างไกลด้วยความยากลำบากถูกทุบตีทำร้ายสารพัดทั้งเขายังจะขายเธอเป็นคณิกาทำให้ต้องหาทางหนีรอดมายังสกุลจวงจนสำเร็จซึ่งเธอคิดว่าทุกอย่างจะดีแต่การปรากฏตัวของเธอกับเหมือนคนแปลกหน้าของที่บ้านและคู่มั่นหมายกับกลายเป็นพี่เขยทำให้ไม่กล้าไว้ใจใครกระทั่งได้เจอกับเขารองเจ้ากรมตุลาการแห่งศาลต้าหลีกลับอยากให้เธอมาเป็นภรรยาพร้อมยื่นข้อเสนอสตรีผู้สูงศักดิ์อันดับ1แห่งเมืองหลวงให้ก็ได้เวลาเปลี่ยนล้างทองเพื่อแก้แค้นแล้วสินะตกลงสิคะจะรออะไรเธอวางแผนจะใช้ฐานะนี้บวกกับความฉลาดที่มีสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตรวมถึงแผนการที่ซ่อนอยู่ในการแต่งงานครั้งนี้ของเขาเรื่องราวจะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนก็ต้องตามไปลุ้นกันสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาปรปักษ์จำนนที่ได้ทรงจู่มาประกบคู่กับหลิววีหนิงเมื่อคุณหนูตระกูลเฉียวผู้ฉลาดและคาดเดาสถานการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำไม่แพ้ผู้ชายแต่พอไม่สามารถออกรบเพื่อปกป้องตระกูลได้จึงยอมแต่งงานเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีกับเขาแม้ทัพผู้เก่งกาจแห่งตระกูลเว่ยที่แค้นตระกูลถือขั้นสุดเพราะทำให้ครอบครัวของเขาต้องเสียชีวิตเมื่อ14ปีก่อนซึ่งคำสั่งเสียของปู่นางเอกก่อนจากไปคือให้นางเอกคืนนี้14ปีโดยให้การแต่งงานนี้ชดใช้คืนให้เขาอย่างจริงใจและใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีเปลี่ยนจากปรปักษ์ให้เขาจำนนต่อเธอให้ได้เพื่อมีชีวิตอยู่ถึงจะสามารถปกป้องแคว้นและประชาชนของตนเองได้ซึ่งนางเอกของเราก็ฉลาดมากมัดใจแม่ทัพสุดโบให้จำนนไม่พอแถมข้างรักจนไม่อยากจะจากไปไหนตามไปดูกันค่ะว่าเธอใช้วิธีไหนกันนะถึงทำให้แม่ทัพสุดหล่อผู้แบกความแค้นมา14ปียอมจำนนต่อเธอได้ใครชอบเคมีคู่นี้ก็สามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาหลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อได้เมืองจืออี้มาประกบคู่กับหลิวเสวยอี้เป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเจี้ยงเถาว่าองค์หญิงผู้ฉลาดหลักแหลมและเจ้าแผนการเพื่อปกป้องน้องชายและแคว้นเธอถูกบีบบังคับให้แต่งงานกับองค์ชายสี่เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีแต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างเธอกลับได้มาแต่งงานเป็นอนุของเขาเสนาบดีฝ่ายซ้ายผู้ทรงอำนาจแห่งแคว้นเว่ยที่ถูกมองว่าโหดเหี้ยมอำมหิตและไม่เคยไว้ใจใครทำให้พวกเขาต่างคนต่างวางแผนและใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้าหากันเพื่อแผนการของตัวเองแต่ทว่าเรื่องที่พวกเขาต้องการสืบกับเกี่ยวข้องกับคนคนเดียวกันดังนั้นพวกเขาจึงร่วมมือกันจนมันค่อยๆกลายเป็นความรักที่อยากปกป้องอีกฝ่ายเรื่องราวต่อจากนี้จะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ต้องไปดูกันสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมา
บันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณเรื่องนี้ได้ลีหลานตีมาประกบคู่กับอ่าวรุ่ยเผิงเมื่อคุณหนูที่ตระกูลถูกฆ่าล้างอย่างมีเงื่อนงำทำให้ต้องกลายเป็นคนเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งจึงใช้ตัวตนของบุตรสาวอารองผู้มีความสามารถด้านการชันสูตรและการรักษากับเข้าเมืองหลวงสืบหาความจริงเกี่ยวกับครอบครัวทำให้ได้พบกับเขาองค์ชายเจตราชทายาทผู้คุมกองทัพซัวซีที่เก่งกาจซึ่งเห็นความสามารถของเธอจึงย้ายเข้ารับตำแหน่งกรมอาญาและขอให้เธอเป็นที่ปรึกษาเข้าเมืองหลวงเพื่อร่วมสืบคดีการตายของจิ้นอ๋องรวมถึงช่วยเธอสืบเรื่องราวการตายของคนในครอบครัวที่เต็มไปด้วยอันตรายซึ่งเชื่อมโยงความจริงอันโหดร้ายในราชสำนักเอาไว้แต่ทั้งคู่กับซัพพอร์ตกันและกันได้เป็นอย่างดีเป็นซีรีส์แนวสืบสวนที่ละมุนมากสามารถรับชมได้ทางiQIYIเรื่องต่อมาเจตจำนงเกียรติยศที่ได้กูลี่นาจามาประกบคู่กับโหหมิงห้าวบอกเล่าเรื่องราวของคุณหนูใหญ่ตระกูลพ่อค้าชาผู้ทรงอิทธิพลที่บรรดาเหล่าหนุ่มๆจากตระกูลใหญ่ต่างต้องการเสนอตัวเป็นเขยแต่งเข้ากันอย่างคับคั่งซึ่งเธอโตมากับเกมอำนาจและการแย่งชิงผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอกครอบครัวดังนั้นหากอยากปกป้องสิ่งที่เป็นของเธอเอาไว้เพียงต้องกลายเป็นคนที่ฉลาดเด็ดขาดมีชั้นเชิงและไม่เชื่อใจใครง่ายๆจึงทำให้กลายเป็นคนน่าเกรงขามและเข้าถึงยากแต่ลึกๆแล้วเธอกลับเป็นคนอ่อนโยนจิตใจดีที่ได้ช่วยบัณฑิตความจำเสื่อมผู้หนึ่งไว้ซึ่งพอทั้งคู่ไม่รู้จุดประสงค์ของอีกฝ่ายทำให้เขาซ่อนความสามารถไว้เบื้องหลังส่วนเธอก็เก็บเขาไว้ข้างกายเพื่ออยากรู้ว่าเขามาเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่แต่ต่อมามันกลับเปลี่ยนจากความไม่ไว้ใจกลายเป็นความรักที่ทั้งคู่ได้ร่วมมือกันสืบหาความจริงขจัดอำนาจมืดทวงความยุติธรรมกลับคืนมาอย่างสง่างามสามารถรับชมได้ทาง True ID เรื่องต่อมาทะลุมิติตะลุยวังหลวงที่ได้หวังชูรันมาประกบคู่กับเฉิงเลยเมื่อพนักงานออฟฟิศสาวต้องเข้ามาเป็นตัวละครของนิยายย้อนยุคในบทบาทสนมตัวร้ายล้มเมืองทำให้ได้พบกับเขาฮ่องเต้ทรราชประธานหนุ่มหล่อที่ทะลุมิติมาก่อนเธอซึ่งพวกเขาเป็นแค่ตัวประกอบที่ต้องตุยทั้งคู่ดังนั้นจึงร่วมมือกันจากเบียที่รอความตายเป็นฝ่ายรุกแทนเพื่อความอยู่รอดให้ถึงตอนจบซึ่งนางเอกก็ฉีกทุกกฎของวังหลวงนัดสกิลและความสามารถทั้งหมดที่มียืนหนึ่งเรื่องจอมวางแผนซึ่งเต้ของเราก็อวยเมียขั้นสุดเมียว่าไงเต้จัดให้หมดร่วมหัวกันดีที่หนึ่งและพอคนในนิยายรับมือยากกว่าที่คิดไม่รู้ว่าใครทะลุมิติมาเหมือนพวกเขาบ้างทำให้ไม่สามารถไว้ใจใครได้กลางวังหลวงที่เต็มไปด้วยอันตรายและอำนาจมืดที่ซ่อนอยู่แต่ความใกล้ชิดของทั้งคู่กลับกลายเป็นความสบายใจของกันและกันโดยไม่รู้ตัวจนมาได้เกิดเป็นเรื่องราวความรักที่พวกเขาได้เปลี่ยนตอนจบใหม่ให้ดีกว่าเดิมเพิ่มเติมคือฟินมากสามารถรับชมได้ทางiQIYIปิดท้ายกันที่ซีรีส์ออนแอร์ล่าสุดในตอนนี้ที่กระแสตอบรับก็ดีมากๆนั่นก็คือเรื่องคู่แท้ฟ้าประธานที่ได้เหรินหมิ่นมาประกบคู่กับชื่อซาเมื่อคุณหนูใหญ่ตระกูลกู้ที่พอถูกทำนายว่ามีดวงขวางทางการเติบโตเป็นขุนนางของผู้เป็นบิดาจึงถูกครอบครัวทอดทิ้งให้โตมากับฝั่งยายตระกูลจี้ที่แม้ว่าต่อมาเธอจะเคยกลับไปหาพวกเขาแต่ผู้เป็นพ่อกลับไม่ให้เข้าจวนและยังสั่งคนทำร้ายทำให้เธอเกลียดผู้เป็นพ่อเข้าไส้กลายเป็นคนที่โตมาอย่างดีจากการเลี้ยงดูของยายแต่กลายเป็นคนแค้นฝังหุ่นฉลาดร้ายฟาดหมดไม่สนใครดีมาดีกาบร้ายมาร้ายกว่าฉลาดเป็นกรดแต่การได้พบกับเขาใต้เท้าเฉินผู้สุขุมที่เต็มไปด้วยความฉลาดและแผนการที่ยากคาดเดาชายผู้มีอุดมการณ์อันแน่วแน่ที่จะปฏิรูปภาษีใหม่ที่ยายของเธอทำงานให้กับเดาแผนการของเธอได้ทุกอย่างทั้งยังเก่งกาจเด็ดขาดและเลือดเย็นจนทำให้เธอแอบกลัวแต่โชคชะตากับนำพาพวกเขาให้ต้องมาเกี่ยวข้องกันจากเกมอำนาจทางการเมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายจนมันได้กลายเป็นความรักที่ทั้งคู่จับมือต่อสู้ไปด้วยกันพวกเขาจะผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้หรือไม่ก็ต้องตามไปลุ้นกันสามารถรับชมได้ทาง Mango TVและนี่ก็คือซีรีส์ลูกคุณหนูแสนฉลาดที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันมีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนนอกเหนือจากนี้อยากแนะนำก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย